สวัสดีครับใกล้จะหมดปีกันแล้วนะครับเชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่หนักหนาสำหรับหลายๆคนครับทั้งเศรษฐกิจการเงินการงานการเมืองหรือเหตุการณ์ต่างๆในปีนี้ที่น่าจะมีหลายคนเจอทั้งแผ่นดินไหวเจอทั้งน้ำท่วมหนักแต่ตอนนี้ครับเราก็ผ่านกันมาถึงเดือนสุดท้ายของปีกันได้พวกเราชาวเอเลี่ยนครับก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจเรื่องราวที่มันดีๆกันบ้างอย่างน้อยเนี่ยปีนี้มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆครับมันพอจะมีเรื่องราวให้อบอุ่นหัวใจยิ้มได้กันอยู่บ้างไปครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคอนเทนต์ของพวกเราชาวเอเลี่ยนแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาตลอดทั้งปีกันด้วยจากตอนก่อนหน้าครับที่พี่ไต้ฝุ่นเล่าเรื่องข่าวแปลกๆอีหยังวะกันไปแล้วเนี่ยในปี2568ครับก็มีหลากหลายเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นรายการสารเร็วก็รวบรวมมาให้ฟังกันเพลินๆครับเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยกับข่าวนี้ครับกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่23เดือนมกราคมซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยครับดำเนินการกันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาแล้วนะครับแต่เพิ่งได้ประกาศใช้ในช่วงรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรโดยมีการปรับรายละเอียดเล็กน้อยอยู่บ้างครับก็คือให้เปลี่ยนคำสรรพนามเวลาเราจดทะเบียนเนี่ยจากตอนแรกครับมันเป็นชายหญิงเนาะก็เปลี่ยนเป็นบุคคลครับและอีกอันนึงครับคำว่าสามีภรรยาเนี่ยครับก็ปรับเป็นคู่สมรสซึ่งสิทธิที่พวกเราจะได้จากสมรสเท่าเทียมเนี่ยครับก็มีสามารถมั่นและสมรสกันได้ในตอนอายุ18 ปีเต็มคู่สมรสเนี่ยครับก็มีสิทธิในการจัดการทรัพย์สินที่หาได้ระหว่างสมรสและระหว่างนั้นครับใครเสียชีวิตไปก่อนคู่สมรสเนี่ยก็มีสิทธิได้รับมรดกตามกฎหมายแล้วด้วยต่อมาครับก็เป็นสิทธิได้รับประโยชน์และสวัสดิการจากรัฐเช่นลดหย่อนภาษีสิทธิประกันสังคมในส่วนของการรักษาพยาบาลครับคู่สมรสเนี่ยก็สามารถให้ความยินยอมได้ในกรณีที่อีกคนป่วยและไม่สามารถตัดสินใจเองได้และสุดท้ายครับอุปการะบุตรบุญธรรมได้ถ้าคู่สมรสยินยอมเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้มาอย่างยาวนานครับของกฎหมายสมรสเท่าเทียมและกลุ่ม LGBTQ+ ในประเทศไทยก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับมาต่อกันที่ในวันที่5 มีนาคมครับศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็ได้สั่งเพิกถอนกฎกระทรวงเรื่องทรงผมนักเรียนแล้วนะครับโดยศาลระบุว่ากฎดังกล่าวเนี่ยไม่เหมาะสมกับสภาพสังคมในปัจจุบันแล้วแถมยังขัดต่อพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546ด้วยโดยตัวกฎเก่านะครับมันมีเนื้อหาที่ห้ามนักเรียนชายเนี่ยไว้ผมยาวเกินตีนผมห้ามไว้หนวดเคราส่วนนักเรียนหญิงนะครับก็ห้ามไว้ยาวเกินต้นคอแล้วก็ห้ามใช้เครื่องสำอางคือปีนี้เนี่ยครับศาลมองว่าหากมีการใช้กฎระเบียบแบบเดิมอย่างเคร่งครัดเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อใจของเด็กที่มีความหลากหลายทางเพศได้โดยหลังเพิกถอนนะครับศาลก็บอกว่าโรงเรียนต่างๆยังสามารถออกกฎระเบียบเกี่ยวกับทรงผมได้แต่ต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับหลักการเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเด็กครับก็หวังว่าในอนาคตเราคงจะไม่ค่อยเห็นข่าวประเภทครูไถหัวนักเรียนกันอีกแล้วนะครับถัดมาครับทางฝั่งคนทำงานที่เป็นเหล่าคุณแม่ก็ได้รับสิทธิ์เพิ่มเช่นกันครับเพราะพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับแก้ไขใหม่ตอนนี้ให้สิทธิ์ลาคลอดและเลี้ยงดูบุตรในระบบประกันสังคมเพิ่มแล้วหลักๆคือเพิ่มวันลาคลอดซึ่งจากเดิมเนี่ยครับได้แค่98 วันแต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น120 วันแล้วก็ยังได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ห้ามเกิน60 วันถัดมาครับเป็นสิทธิ์ใหม่ที่แต่ก่อนไม่มีครับคือถ้าลูกป่วยที่มีความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนความผิดปกติหรือภาวะพิการก็สามารถลาต่อได้อีก15 วันได้เงินค่าจ้างครึ่งหนึ่งในช่วงที่ลานอกจากนี้ครับยังขยายสิทธิ์ให้คู่สมรสเนี่ยครับลามาเพื่อช่วยเลี้ยงดูลูกได้ไม่เกิน15 วันซึ่งจะใช้สิทธิ์ได้ภายใน90 วันก่อนหรือหลังคลอดโดยคู่สมรสนะครับจะได้ค่าจ้างเต็มจำนวนเช่นกันในขณะเดียวกันครับวงการแอลกอฮอล์ครับก็ได้เฮกันแล้วครับผมเพราะว่าเริ่มขายแอลกอฮอล์วันพระได้ในบางพื้นที่จากตอนรัฐบาลเพื่อไทยที่มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีว่าควรปรับปรุงฉบับเก่าโดยประกาศฉบับใหม่นั้นเนี่ยให้ขายได้ในวันพระใหญ่เช่นโรงแรมสนามบินแล้วก็สถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการแล้วพอการเข้ามาของรัฐบาลใหม่ของคุณอนุทินนะครับก็ได้มีการสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยกับสาธารณสุขครับได้ยกเลิกการกำหนดพื้นที่ในการขายเหล้าเบียร์ทั่วประเทศและปลดล็อกเวลาขายเหล้าเบียร์จากแต่ก่อนเนี่ยที่เราซื้อได้แค่ช่วง 11 โมงถึงบ่าย 2 และ 5 โมงถึงเที่ยงคืนและในการประชุมของคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อวันที่13 พฤศจิกายนครับก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าจะยกเลิกกฎห้ามขายช่วงบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นและไปห้ามขายหลังเที่ยงคืนถึง 11 โมงแทนพูดง่ายก็คือเราสามารถซื้อแอลกอฮอล์เนี่ยได้ตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืนครับผมส่วนทางฝั่งลูกค้าก็นั่งดื่มในบริเวณร้านได้ถึงตี 1เท่านั้นแต่ถ้าดื่มที่บ้านตัวเองเนี่ยครับจะถึงกี่โมงก็ได้ครับตามสบายซึ่งช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะทดลองศึกษาก่อน6 เดือนครับเพื่อดูผลกระทบว่าเป็นอย่างไรบ้างส่วนทางฝั่งนักดื่มที่ร้านครับก่อนร้านปิดก็ไม่ต้องไปสั่งเยอะแล้วก็รีบดื่มนะครับมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมโอเคจากเรื่องดีๆในทางกฎหมายครับผมขอพาข้ามาดูเรื่องดีๆในฝั่งสิ่งแวดล้อมบ้างจากโพสต์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหญ้าทะเลสำเร็จเป็นแห่งแรกของประเทศไทยครับทำไมผมถึงยกเรื่องนี้มาเล่าคืองี้ครับหญ้าทะเลเนี่ยมันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศครับมันเป็นแหล่งอาหารให้สัตว์ทะเลหลากหลายชนิดนอกจากนั้นเนี่ยหญ้าทะเลยังดูดซับคาร์บอนได้ดีโดยหญ้าทะเลเนี่ยครับดูดซับคาร์บอนได้ดีกว่าป่าบนบก 7-10 เท่าเลยทีเดียวแต่ด้วยสถานการณ์ทางสิ่งแวดล้อมทางทะเลตอนนี้เนี่ยครับ
มันไม่ได้ดีเลยครับทรัพยากรชายฝั่งโทรมลงหลายแห่งสาเหตุก็มีเยอะครับทั้งพฤติกรรมโดยตรงของมนุษย์กันเองเช่นการพัฒนาชายฝั่งทางทะเลคือเวลามันก่อสร้างเนี่ยครับมันเกิดตะกอนตกลงไปในทะเลเนาะมันก็ทำให้หญ้าพวกนี้มันสังเคราะห์แสงไม่ได้ครับผมหรือเวลาเจอพวกน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าบ้านเรือนเนี่ยครับก็ทำให้สภาพแวดล้อมทางทะเลเนี่ยเสียหายหญ้าพวกนี้มันก็เสียหายตามครับแล้วเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันก็มีส่วนครับพออุณหภูมิทางทะเลมันสูงครับก็ทำให้หญ้าพวกนี้เจริญเติบโตได้ไม่ดีเรียกได้ว่าการที่มีแลบเพาะพันธุ์หญ้าทะเลเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมไม่ใช่แค่ในไทยครับแต่ดีต่อทั้งโลกเลยก็ว่าได้นอกจากจะมีการค้นพบการเพาะพันธุ์หญ้าทะเลแล้วยังมีอีกการค้นพบหนึ่งครับที่คนรักไดโนเสาร์ต้องภูมิใจครับเพราะว่าศูนย์วิจัยและการศึกษาบรรพชีวินวิทยามหาวิทยาลัยสารคามครับได้มีการค้นพบเทอโรซอร์ตัวแรกของประเทศอายุ130ล้านปีโดยเทอโรซอร์เนี่ยครับเป็นสัตว์ที่มันเหมือนนกยักษ์ปากยาวๆครับเหมือนในหนังจูราสสิกพาร์คถ้าทุกคนนึกออกนะครับผมโดยที่พบในไทยเนี่ยครับเป็นชนิดใหม่ของโลกครับที่เรียกว่าการูแดปเทอรัสบุฟโตติครับก็พบเจอที่แหล่งซากดึกดำบรรพ์พระปรงจังหวัดสระแก้วครับตัวนี้ดร.สิตามานิชกุลผู้ค้นพบเนี่ยเขาเจอเป็นชิ้นส่วนกะโหลกและฟันทำให้ระบุจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครได้ซึ่งสำหรับนักโบราณคดีเนี่ยครับมันจะช่วยเติมช่องว่างให้สายวิวัฒนาการแล้วก็ทำให้เห็นระบบนิเวศที่หลากหลายในยุคนั้นของพื้นที่อาเซียนเรียกได้ว่าไม่ต้องไปไกลถึงอเมริกาครับบ้านเราก็มีฟอสซิลไดโนเสาร์ดีๆให้ดูเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งที่ครับต่อมาที่หมวดเรื่องราวดีๆสร้างแรงบันดาลใจกันบ้างครับกับการประกวด Miss World 2025 ที่จัดที่ประเทศอินเดียซึ่งปีนี้คุณโอปอสุชาตามสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยแล้วครับโดยการคว้ามงกุฎนี้มาเป็นมงแรกของประเทศหลังจากจัดประกวดมาแล้วถึง72ปีผมขอเล่าเสริมครับว่าเวที Miss World เนี่ยเป็นเวทีที่เก่าแก่สุดนะครับมาจากฝั่งของอังกฤษซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่า Miss World กับ Miss Universe เนี่ยเป็นเวทีที่ใหญ่ที่เป็นคู่แข่งสำคัญของกันและกันซึ่งคุณโอปอนะครับเคยคว้ารองอันดับ3 Miss Universe 2024มาแล้วเช่นกันตัวคุณโอปอนั้นเนี่ยเคยตรวจพบก้อนเนื้อที่เต้านมทั้งสองข้างขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อตอนอายุแค่16ปีครับแต่ถึงจะเป็นก้อนที่ไม่อันตรายแต่ก็คงเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ค่อนข้างหนักในสมัยวัยรุ่นพอเติบโตมาเข้าสู่เส้นทางนางงามคุณโอปอจึงทำโครงการ Opal for Her สร้างความตระหนักรู้แล้วก็ระดมทุนป้องกันมะเร็งเต้านมให้ผู้ขาดแคลนรายได้ตรวจเต้านมฟรีด้วยจิตใจดีครับสมกับเป็นมิสเวิลด์จริงๆเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องสร้างแรงบันดาลใจดีๆจากน้องๆนักฟุตบอลมัธยมในรายการฟุตบอล7สีที่เริ่มต้นเป็นกระแสจากโรงเรียนหมอนทองวิทยามารู้จักฟุตบอล7สีกันก่อนครับตามชื่อเลยครับเป็นการแข่งทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลระดับเยาวชนจัดโดยช่อง7สีทีวีเพื่อคุณใครคุ้นจิงเกิลนี้นิดไม่เด็กแล้วนะครับบอล7สีเนี่ยครับเขาก็แข่งกันมาเรื่อยทุกปีเนาะตลอด41ปีที่ผ่านมาแต่ที่มันดังระเบิดระเบ้อขึ้นมาเลยนะครับก็จากกระแสของโรงเรียนหมอนทองวิทยาจากจังหวัดฉะเชิงเทรากับเรื่องราวม้ามืดที่ชนะใจคนไทยครับคือเรื่องมันเริ่มจากตอนศึกที่หมอนทองเนี่ยเจอกับโรงเรียนเทพศิรินทร์ก็ดีกรีแชมป์เก่าครับผมอย่างที่รู้กันครับว่าม้ามืดอย่างหมอนทองวิทยาเนี่ยชนะมาด้วยสกอร์7-6และน้องๆนักฟุตบอลที่มาแข่งเนี่ยก็เดินทางมาด้วยรถ2แถวคันใหญ่ที่ขับโดยโค้ชสกลเกลี้ยงประเสริฐซึ่งตัวโค้ชสกลเนี่ยครับก็ไม่ใช่โค้ชธรรมดาโนเนมครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็พาโรงเรียนคว้าแชมป์รายการฟุตบอลมาแล้วหลากหลายรายการแถมยังปั้นนักกีฬาไปติดทีมชาติมาแล้วมากมายซึ่งชัยชนะของหมอนทองไม่ได้จบแค่เทพศิรินทร์ครับแต่ยังไปชนะอัสสัมศรีราชาในรอบถัดมาได้ด้วยจนถึงนัดชิงครับหมอนทองวิทยาเนี่ยก็พบกับอบจ.ชัยนาทซึ่งก็พกความฝันมาเต็มเปี่ยมเหมือนกันเพราะ2ปีก่อนก็เคยแพ้ที่รอบชิงชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดายจึงตั้งใจจะมาล้างอาถรรพ์ที่แพ้ในรอบชิงอย่างเต็มที่พอมาถึงวันชิงของฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยครับเพราะสร้างปรากฏการณ์สนามแตกคนดูล้ำเข้ามายันด้านในสนามซึ่งเป็นภาพที่คล้ายคลึงกับตอนทีมชาติไทยพบเกาหลีใต้เมื่อปีพศ2536แต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าสนามมันเกินความจุแล้วคนก็ไม่ควรเบียดเข้าไปเพิ่มให้มันทะลักออกมานะครับแล้วก็ไม่ควรปล่อยคนลงไปในสนามเยอะขนาดนั้นด้วยเพื่อความปลอดภัยของผู้เล่นนะครับผมโดยในตอนสุดท้ายเนี่ยการพบกันของหมอนทองวิทยาและอบจ.ชัยนาทครับก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียวครับที่คว้าแชมป์ไปนั่นก็คือฝั่งอบจ.ชัยนาทที่ชนะไปด้วยสกอร์2-1หลังจากการแข่งขันฟุตบอลคู่นี้จบลงครับก็ทำให้เห็นว่าวงการฟุตบอลไทยเนี่ยคึกคักขึ้นมาแล้วก็ยังเห็นถึงศักยภาพของนักฟุตบอลเยาวชนหลายคนที่เป็นที่พูดถึงและอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในอนาคตอีกด้วยซึ่งปีหน้าก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรอีกบ้างไหมและเรื่องดีๆเรื่องสุดท้ายครับก็คือวงเยซูครับหลายคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบ20ปีจากคอนเทนต์ของทีมเอเลี่ยนของพวกเรานั่นเองครับใครยังไม่ดูอย่าลืมกดไปดูนะครับผมคือวงเยซูเนี่ยครับเป็นวงที่ไปประกวดโคเวอร์เพลงวัดใจที่กระตุกจิตกระชากหูแบบสุดมันครับแล้วก็เป็นไวรัลดังมากๆครับเป็นที่พูดถึงในอินเทอร์เน็ตแทบจะทุกปีทีมเอเลี่ยนก็นำโดยพี่แบงค์กับพี่แม็กครับไม่รอช้าที่จะไปตามหาพี่ๆวงเยซูแล้วก็ให้พี่ๆเขาเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตจากวงโคเวอร์สุดมันในวันนั้นสู่เส้นทางสายมิตรภาพที่แน่นแฟ้นอบอุ่นหัวใจในวันนี้ผ่านสื่อกลางที่เรียกว่าดนตรีนั่นเองครับนอกจากนี้ครับเรายังได้พี่เบลริฟเฟอร์ครับมาร่วมประมูลแผ่นหนึ่งเดียวในโลกของวงเยซูไปด้วยราคา 66,666 บาท
เลขสวยมากๆครับผมซึ่งทางเราครับก็ได้นำเงินทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาต่อด้วยเรียกได้ว่าได้ฟินกับการมารวมกันของตำนานแล้วก็ยังได้ทำบุญต่อด้วยครับเท่านั้นไม่พอครับด้วยคลิปวงเยซูนี่เองครับก็ช่วยส่งให้ช่องเอเลี่ยนของเราทะยานสู่แสนทรัพย์ตามเป้าหมายที่พวกเราตั้งใจไว้พอดีทีมเอเลี่ยนขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันให้พวกเรามีวันนี้ด้วยครับเหล่านี้ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราหวังว่าปีหน้าจะมีเรื่องดีๆเพิ่มมากขึ้นบ้างนะครับส่วนท่านใดที่ฟังอยู่มีเรื่องราวดีๆอยากแบ่งปันให้คนในสังคมได้ใจฟูกันก็คอมเมนต์บอกพวกเรากันได้นะครับเดี๋ยวพวกเราจะตามอ่านเรื่องราวดีๆจากทุกคนเลยสุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับแล้วก็กลับมารับชมคอนเทนต์ของพวกเราได้ใหม่ในปีหน้าฝากด้วยนะครับชาวโลกทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับฟังจากเพลงแล้วเนี่ยไม่น่าใช่เรื่องดียานของเราเนี่ยทะยานมาสู่แสนทรัพย์แล้วครับทุกคนแต่โอ้ยตูมอ้าวยานระเบิดครับช่างแม่งมาโว้ย2รายการใหม่ครับ Why Do We Do รายการที่จะชวนนักมนุษยวิทยามาสำรวจว่าทำไมคนถึงเป็นแบบนี้สเตอริโอไทป์อันหนึ่งเนาะว่าคนขับรถยี่ห้อเนี้ยขับรถเหี้ยมากมาเลยแบบออปเพนไฮเมอร์เลยโอ้ยลูกพี่เปิดไฟสูงแท้มันส่องตาและอีกหนึ่งรายการ Urban Error รายการที่จะพาคุณไปสำรวจเออร์เรอร์ต่างๆของเมืองกับอาจารย์มนุษย์หมาป่าว่าบั๊กมันอยู่ที่ตรงไหนเราจะแพทช์แก้มันยังไงได้บ้างแต่ถ้าเป็นอาคารสาธารณะแล้วไม่รู้ว่าทางเข้าหลักอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าลิฟต์หรือบันไดอยู่ตรงไหนเนี่ยตกมาถึงครั้งแรกก็คือต้องรู้เลยว่าทางไหนไปทางไหนใช่ไหมอาจารย์เราต้องอ่านเมืองได้สลับกันออนทุกวันศุกร์ประเดิมตอนแรก9 มกราคมนี้นะทุกคน